เราจะเอาตังเร็วเอาลูกให้ก่อนเอาลูกให้ก่อนตังจับกันไว้โทรศัพท์ไปก่อนจับกันไว้มาจับกันเร็วโอ้ยหมาจับไว้ลูกนะจับกันแล้ว เอาข้าไปฝั่งนั้นเลยเดินมาเดินมาเร็วไปตรงขึ้นไปบอยเอารถไปฝั่งนั้นเลยบอยตรงขึ้นไปบอยเอาไว้ทานนี่ก่อนพี่ชัยตัดโอ้มันตัดเอาเชือกมาหน่อยเดี๋ยวตั้งรถไปตรงก่อนตั้งรถให้ตรงอย่าไปขวางพี่ชัยเอาดึงมาดูไปให้จับเดี๋ยวตั้งรถก่อนให้จับไปก็ให้จับเดี๋ยวเอาวางเลยเอานี่จับไว้โบรถมันมืนเอาเชือกมาเฮียมาเลยครับเฮียขวางนะเดี๋ยวขวางไม่ได้ครับพี่ชายโอ้ตัดขยับมาเดี๋ยวเอาไปมือก่อนมาเฮียคล้องไปก่อนเดี๋ยวจะไปตั้งหน้าให้ดึงเลยเดี๋ยวไปเป่ากล้องก่อนปล่อยเกียร์ดูกล้องก่อนโอ้โหเดี๋ยวจะเพิ่งสตาร์ทนะไงยักแต่ข้ามเลยอยู่แต่มันยากอยู่ถ้าถูกอ่างเขาเห็นไหมนะทำไมเข้าข้างเฮ็ดสบันเด้อบัวเข้าข้างไอ้ตรงอ่างเห็นไหมนะต้องสั่นอ่างนะไอ้ยืนใส่ไปแล้วยืนใส่หักลงเสียงไปแล้วมันคิดไปได้อยู่นี่ยืนใส่ลงมันมืนมันเนี่ยมันมืนแต่ไข่น้ำมาขึ้นมาตรงนี้ก่อนพี่เลยกลัวข้าวเลยนี่แหละเจอก่อนถ้าไม่ใช่โอ้คนนี้เจอนี่เด้ไอ้ยันทั้งลงไอ้นั่นกางไม้ตกหักใส่เนาะพี่ชัยโอ้ตามหลังพี่ชัยมากิ่งไม้หักใส่เขาดีตุ้มเลยบอกมาขอตั้งเลยก่อนยางนะเอายกกันยกไหมเปียกไหมยกไหมยกไล่น้ำท่อดีกว่าวะไล่น้ำดีกว่าว่าค่อยสตาร์ทเลย
ลุงเมฆโอ้ประกอบกันดิเว้ยโอ้เจ๊เราแบบนี้กันนะเดี๋ยวฮะการผมปล่อยลมโคมหรือวะปล่อยไปแตกเลยทางไหนวะอย่าฟ้องโมเมนต์มันเลี้ยวขวาวะบ่เอามาเบิ้งหางพอดีโมเมนต์ฮะอันนี้เอาไปไหนวะฮะอย่าลงมาเฮีย
ลงมาตั้งลำใหม่เฮียลงไปตรงนี้บ่เดี๋ยวขึ้นไปก่อนยุงลายจังเดี๋ยวลงไปตั้งลำใหม่ลงไปตั้งเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอย่าเฝ้ามาลงไปไหมลงไปไหมโอ้เฮ้ยเดี๋ยวกล้องได้หายอยู่บ่วะไฟติดบ่โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเอ๊ะกล้องไฟติดบ่วะเอ๊ะโอเคเอาไปใช้ลงมาทางนี้ดีกว่าตั้งลำใหม่หาลงมาให้ยังโอ้ยยกขาขึ้นไม่ไหวปักบอยขึ้นไปทางไหนปักบอยนะโอ้ยสุดยอดมากครับเหนื่อยเอ๊ะไปขึ้นทางไหนเอ๊ะขึ้นทางตรงนี้ป่ะ
สัตว์ทางเดิมนี่บ่บุรีบอกว่าว่ามีแรงสูงบอยมันยางดีเนาะฮะโอ้จะหลบพี่เถอะขึ้นในบ่
ออกก่อนที่ไหนออกก่อนโอ้เดี๋ยวดีทุกคนผมเป็นยัง ผมเนี่ย ดูก่อน ไฟลุดไม่ หลุดบ้ามันหลุดเข้าไปไหนวะเข้าไปวะ โอ้เป็นปูนจี้พวกนี้นะถ่ายก่อนโอ้มันเป็นปูนคอนกรีตเนี่ยตรงนี้นะ เป็นไรได้ครับสดปะ ปิดกล้องถ่ายอยู่บ้าง ถ่าย โอ้ได้ไม่เหลือ โอ้ นิดก่อน ขาดโอ้ป้อนหัวดี บอยก็ขึ้นมาแรกอยู่ดีขึ้นมาดีโอ้มันเป็นคอนกรีตของบอยเป็นยัง เจ็บบ่ละบอยดี นี่แหละที่ว่าใส่มาเยอะนี่มันพูดเป็นไงแล้วพี่ชัยลื่นปูนเหรอ มันปูน ปูนโอ้ยใส่หมุนล้อหลังต้นเลยแป้งหลังล่างหมดทุกอันในมือมาแล้วเนี่ยผมแล้วเนาะ ปูน เดี๋ยวซ่อมก่อน แปงก่อนเอาเบอร์8มา เดี๋ยวของใครนั่นอันนั้นตักใส่วะพี่ใส่ บ่บูดเอาไว้ กาวใส่ก่อน บูดเก็บไปนะบูดของผู้ใดก็สร้างเก็บไปนะระยะของผู้ใด อัดไว้หมดเลยนะ